แดเนียล พาลัมโบเป็นชาวอิตาลีมารดาเป็นชาวฝรั่งเศสเกิดที่ประเทศตูนิเซียในแอฟริกาต่อมาครอบครัวได้ย้ายมาอยู่ที่ฝรั่งเศสบิดาจึงโอนสัญชาติเป็นฝรั่งเศสแดเนียลจึงเป็นชาวฝรั่งเศสไปด้วยในปีคริสตศักราช 1975 แดเนียลเดินทางจากประเทศฝรั่งเศสไปศึกษาต่อที่ประเทศอเมริกาได้ศึกษาวิชาคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ในชิคาโกเมื่อแดเนียลอายุ 30 ปีได้แต่งงานกับพยาบาลไทยคนหนึ่งทำงานเป็นผู้จัดการห้องอาหารฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งใกล้ทะเลสาบมิชิแกนในชิคาโกในวัยเริ่มต้นของการศึกษาแดเนียลสนใจในวิชาคำนวณวิทยาศาสตร์มากแต่เมื่อย่างเข้าวัยหนุ่มเขาก็เริ่มสนใจในเรื่องราวของศาสนาและพยายามศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองตลอดมามูลเหตุที่ทำให้เขาสนใจในเรื่องของศาสนาก็คือเขาเห็นมนุษย์ทำสงครามต่อสู้เข็นฆ่าซึ่งกันและกันโดยอ้างว่าเพื่อให้เกิดสันติภาพแต่เขากลับมีความคิดว่าการกระทำเช่นนั้นไม่สามารถจะแก้ไขให้เกิดสันติภาพขึ้นมาได้เลยเขาคิดอยู่เสมอว่าจะมีหนทางใดเล่าที่จะช่วยได้วิธีแก้ไขโดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นั้นก็ยังไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดและมันไม่น่าจะถูกต้องแท้ที่จริงแล้วมันควรจะมีสิ่งลึกลับอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่เหนือวิทยาศาสตร์และสิ่งนั้นควรจะทำให้มนุษย์มีความสุขและมีความสามัคคีกันอย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังมีคำถามอีกหลายอย่างที่วิทยาศาสตร์ให้คำตอบเขาไม่ได้เขาอยากรู้ว่าทำไมเขาจึงต้องมาเกิดอยู่ในโลกมนุษย์ทำไมเกิดมาแล้วจะต้องมีครอบครัวทำไมเกิดมาแล้วจะต้องทำงานทำไมทุกคนเกิดมาแล้วจึงต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้และข้อสุดท้ายที่เขาต้องการรู้มากที่สุดก็คือเขาคือใครเขาเริ่มแสวงหาคำตอบให้กับชีวิตโดยการฝึกวิชาโยคะกับโยคีชาวอินเดียที่อเมริกาเมื่อฝึกไปแล้วเห็นว่าไม่มีประโยชน์จึงเลิกไปจากนั้นก็หันมาสนใจในพระพุทธศาสนาโดยได้รับคำสอนจากพระชาวทิเบตในนิวยอร์กท่านสอนให้มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารเพียงเท่านี้เองที่เขาได้รับแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจสำหรับเขาจึงเสาะแสวงหาพระที่มาจากทิเบตอีกหลายรูปแดเนียลอธิบายว่ามีพระอยู่ท่านหนึ่งได้สอนให้เขาเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์จะได้ไม่ต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายอีกซึ่งคำสอนนี้สร้างความพอใจให้แก่เขาเป็นอย่างมากการพัฒนาของแดเนียลก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเมื่อได้พบกับพระชาวทิเบตที่ชื่อว่าเกลุกเสกซึ่งเป็นพระชั้นสูงของชาวทิเบตได้สอนให้เขาเคารพในพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และได้สอนการปฏิบัติคือสมถภาวนาโดยให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกแต่ไม่ต้องกำหนดคำภาวนาและไม่ต้องหลับตาเมื่อจิตเป็นสมาธิดีแล้วให้สร้างมโนภาพขึ้นจะเป็นภาพคนในครอบครัวเพื่อนฝูงศัตรูอะไรก็แล้วแต่และเขาก็สามารถทำได้ด้วยนอกจากนี้เขายังฝึกกสิณคือฝึกอาโปกสิณเพ่งน้ำจนเป็นประกายใสและเนรมิตภาพต่างๆได้เขาฝึกวิชานี้เป็นเวลา2 ปีเศษนับว่านานอยู่พอสมควรซึ่งถ้าหากเป็นคนอื่นๆอาจจะพอใจแล้วกับสิ่งที่ได้มาแต่นั่นไม่ใช่วิถีของแดเนียลเมื่อเขายังรู้สึกไม่พอใจกับความรู้ต่างๆเหล่านั้นที่ได้มาแดเนียลรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อภรรยาของเขาอ่านพบในหนังสือขวัญเรือนฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการฝึกมโนมยิทธิของหลวงพ่อพระมหาวีระถาวโรข้อความในหนังสือฉบับนั้นบอกว่าการฝึกวิชามโนมยิทธิสามารถไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆได้แค่อึดใจเดียวด้วยเหตุนี้แดเนียลไม่ลังเลใจเลยที่จะเดินทางจากชิคาโกมายังวัดท่าสุงหลวงพ่อฤาษีท่านเล่าว่าฝรั่งคนนี้เก่งจัดมากมากับภรรยาเป็นคนไทยฝึกมโนมยิทธิและพักอยู่ที่วัด2 คืนภ
รรยาที่เป็นคนไทยแกฝึกได้ตั้งแต่วันแรกพอวันที่สองนี่คล่องเลยภรรยานั้นเมื่อฝึกได้แล้วก็กลับบ้านที่กรุงเทพทิ้งสามีฝรั่งไว้ที่วัดเป็นเวลา4 วันฝรั่งฝึกไม่ได้ทำท่าจะไม่ไหวอยากกลับบ้านไปให้ภรรยาสอนเรื่องก็เลยเดือดร้อนไปถึงหลวงพ่อท่านรู้ว่าติดขัดตรงไหนจึงแนะครูฝึกให้ไปบอกฝรั่งและพอได้ฟังคำแนะนำจากหลวงพ่อเท่านั้นแหละแกสว่างจ้าเลยปัญหาของแดเนียลที่ฝึกไม่ได้ในตอนแรกนั้นเป็นเพราะจิตของแดเนียลเป็นฌาน4อยู่ตลอดเวลาทั้งนี้ก็เพราะที่ผ่านมาแดเนียลเคยฝึกกับพระทิเบตมาอย่างนั้นหลวงพ่ออธิบายว่าจิตที่เป็นฌาน4นี่ที่ประจักขุญาณใช้ไม่ได้หรอกในการฝึกมโนมยิทธิจะต้องดึงกำลังใจให้เบาลงถึงอุปจารสมาธิตัวฌาน4นี้ก็เข้าทรงตัวทันทีเมื่อจิตออกไปไหนสว่างเป็นกลางวันไปหมดตรงนี้เห็นถึงความเมตตาขององค์หลวงพ่อเลยทั้งนี้เพราะถ้าหากปล่อยให้แดเนียลกลับบ้านและไปฝึกกับภรรยาไม่มีทางที่เขาจะฝึกสำเร็จได้เลยหลวงพ่อไม่แบ่งแยกเชื้อชาติเห็นว่าถ้าสงเคราะห์ได้ท่านช่วยหมดภายหลังจากได้มโนมยิทธิแล้วแดเนียลสามารถถอดจิตไปท่องเที่ยวตามภพต่างๆได้ไปกราบพระพุทธเจ้าที่พระจุฬามณีเจดีย์สถานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และไปถึงกระทั่งแม้พระนิพพานแดเนียลอธิบายว่าได้พบกับพระพุทธเจ้าเป็นประกายสวยงามมากติดตาติดใจเหลือเกินรู้สึกว่ามีความสุขมากเมื่อได้อยู่ใกล้ๆพระองค์และแน่นอนเขาได้นำคำถามที่เขามีความสงสัยมาโดยตลอดทูลถามพระพุทธองค์พระองค์ก็ตอบคำถามของแดเนียลจนเป็นที่พอใจจากนั้นแดเนียลก็ไม่กล้าถามอะไรอีกเลยรู้สึกกลัวและเกรงใจพระองค์กลัวว่าจะมากเกินไปแดเนียลอธิบายเพิ่มเติมว่ามีวันหนึ่งเขาขึ้นไปกราบนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทูลขอให้พระองค์ทรงเปล่งรัศมีมายังตัวเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทั้งนี้เพื่อจะให้กายของเขามีความสว่างมากๆความสว่างของรัศมีลำแสงที่พุ่งตรงมายังแดเนียลนั้นสว่างมากจนเกินไปเกินกว่าที่แดเนียลจะรับไหวจนต้องร้องขอให้พระองค์หยุดแดเนียลเล่าว่าแสงสว่างที่เขาได้ส่วนใหญ่เป็นแสงสีขาวแต่บางครั้งก็เห็นเป็นสีต่างๆเปล่งออกมาจากพระองค์คล้ายสีลุ้งและเวลาที่พระองค์เปล่งแสงออกมาไม่เหมือนกับแสงอาทิตย์ที่ส่องมากระทบตัวเราแล้วหายไปแต่เป็นแสงที่ทะลุร่างกายเราออกไปได้แดเนียลใช้เวลาฝึกฝนอยู่หลายวันจนมีความคล่องตัวและมั่นใจบางครั้งเขามักจะมีคำถามแปลกๆมาถามครูฝึกเช่นทำไมเวลาขึ้นไปบนนิพพานจิตจึงอยากจะถามโน่นถามนี่จากพระองค์เป็นอย่างนี้ทุกครั้งจนรู้สึกเกรงใจพระองค์ท่านหรือถามว่าทำไมเวลาขึ้นไปบนนิพพานจึงพบแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเหมือนกับไม่มีอย่างอื่นเลยหรือถามว่าถ้าหากเราสามารถบรรลุถึงขั้นพระอรหันต์แล้วร่างกายของเราจะเหมือนกับพระพุทธองค์หรือไม่และยังมีอีกหลายข้อแต่ครูผู้ฝึกก็ตอบให้หายสงสัยจนเป็นที่พอใจแดเนียลบอกว่าวิชาที่เขาเรียนมาจากพระทิเบตทั้งหมดคงต้องพับเก็บไว้เพราะวิชามโนมยิทธิที่หลวงพ่อพระราชพรหมยานสอนนี้วิชาเดียวก็เหลือกินเหลือใช้แล้วก่อนเดินทางกลับแดเนียลได้เข้าไปกราบลาหลวงพ่อรู้สึกว่าเขามีความเคารพและศรัทธาและซาบซึ้งในเมตตาของหลวงพ่อเป็นอย่างมากได้ถวายเงินทำบุญกับหลวงพ่อจำนวนหนึ่งและหลวงพ่อได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ก่อนเดินทางกลับเขาได้พูดอย่างภาคภูมิใจว่าวัดท่าซุงแห่งนี้เป็นสถานที่อันบริสุทธิ์เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมากการเดินทางมาคราวนี้คุ้มค่าเหลือเกินได้รับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิตที่อุตส่าห์เสาะแสวงหาเป็นเวลาช้านานเราจะเห็นได้ว่าแม้แดเนียลจะเป็นฝรั่งต่างชาติ
แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคหรือปัญหาเลย ความสำคัญอยู่ที่กำลังใจต่างหากขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจด้วยการมอบซุปเปอร์แซงขอบคุณท่านผู้ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ